เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมเมโสอเมริกาครอบคลุมตั้งแต่พื้นที่เม็กซิโกจนถึงอเมริกากลางอย่างกัวเตมาลาในปัจจุบันบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ที่มีศิลปะวัฒนธรรมเฉพาะตัวปรากฏหลักฐานให้เห็นเป็นพีระมิดหินขนาดใหญ่หลายแห่งสร้างโดยชาวมายาและแอสเท็กก่อนการมาถึงของชาวสเปนอาทิเตโอติฮัวกานหรือติกาวหรือชิเชนอิซาคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาไปรู้จักกับเตโอชิตลันอีกหนึ่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองในแถบนี้มาก่อนชาวมายาโดยนำเสนอผ่านกัวซิมอนโตเนสพีระมิดทรงกลมที่ได้ชื่อว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกไปติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับท่ามกลางทุ่งข้าวโพดและไร่อากาเวพืชที่นำมาผลิตเตกิล่าทางตะวันตกของประเทศเม็กซิโกมีสิ่งก่อสร้างลึกลับที่ท้าทายความเข้าใจของนักวรรณคดีมานานหลายสิบปีนั่นคือกัวชิมอนโตเนสพีระมิดทรงกลมที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครในโลกซึ่งเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมของอารยธรรมเตอูชิตลันที่รุ่งเรืองเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนผู้เชี่ยวชาญระบุอย่างชัดเจนว่ากัวชิมอนโตเนสเป็นพีระมิดทรงกลมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกมีทั้งลานจัตุรัสและแท่นรองอย่างครบถ้วนเพียงแห่งเดียวในโลกแม้จะมีพีระมิดทรงกลมอื่นๆเช่นควิลิโกในเม็กซิโกซิตี้ที่ดูคล้ายกับยานอวกาศหรือวานแฟร์เทลพีระมิดในออสเตรียที่มีขนาดเล็กกว่าแต่ไม่มีพีระมิดทรงกลมใดที่มีระบบสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์และซับซ้อนเท่ากับกัวชิมอนโตเนสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากภาพมุมสูงจะยิ่งทำให้เห็นความมหัศจรรย์แห่งภูมิปัญญาของคนในสมัยโบราณด้านล่างของพีระมิดยังมีหลุมฝังศพแนวตั้งคือการขุดลึกลงไปในดินในลักษณะคล้ายกับปล่องแล้วเจาะออกไปด้านข้างเป็นห้องสำหรับวางศพรวมกันหลายศพโดยมักเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหรือเป็นชนชั้นสูงและมีเครื่องปั้นดินเผาหุ่นจำลองรูปคนหรือสัตว์ซึ่งเป็นความเชื่อประเพณีนิยมในแถบเม็กซิโกตะวันตกในอดีตในช่วง 500-400 ปีก่อนคริสตกาลแต่ยังไม่แน่ชัดว่าพีระมิดนี้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อปกปิดหลุมฝังศพที่มีมาก่อนหรือไม่สิ่งที่ทำให้กัวชิมอนโตเนสโดดเด่นกว่าพีระมิดทรงกลมอื่นๆทั่วโลกทั้งที่มีความสูงไม่มากก็คือการออกแบบที่ผ่านการคำนวณมาโดยละเอียดใช้หินกองใหญ่มาทำเป็นโครงสร้างที่เป็นองค์ประกอบหลักจัดวางอย่างเป็นระบบแบบสมมาตรศูนย์กลางของพีระมิดเป็นทรงกลมมีขั้นบันไดซ้อนขึ้นไปเป็นชั้นๆขึ้นไปสู่แท่นบูชาซึ่งอยู่บนยอดสะท้อนความเชื่อเรื่องของการเติบโตและการสะสมอย่างค่อยเป็นค่อยไปตรงกลางแท่นบูชามีรูสำหรับปักเสาสูงที่ใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ชั้นกลางทำเป็นลานกว้างทรงกลมล้อมรอบพีระมิดใช้เป็นพื้นที่สำหรับการรวมตัวของประชาชนการเต้นรำและการประกอบพิธีกรรมชั้นนอกสร้างเป็นแท่นรองรับสิ่งปลูกสร้างรูปสี่เหลี่ยมจำนวน 4-16 แท่นวางเรียงเป็นวงกลมรอบลานบนแท่นเหล่านี้มีอาคารหลังคาแหลมสูงคล้ายสถาปัตยกรรมจีนตกแต่งอย่างดีผนังทาด้วยสีสันสดใสเป็นที่ประทับของชนชั้นสูงสำหรับชมพิธีกรรมและสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือการออกแบบทั้งหมดเป็นไปตามสูตรเรขาคณิตที่แม่นยำโดยเส้นผ่าศูนย์กลางของพีระมิดจะมีขนาด 2.5 เท่าของความกว้างของทางเดินความสมดุลทางคณิตศาสตร์นี้สะท้อนถึงความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการด้านเรขาคณิตและแผนผังของจักรวาลตลอดจนวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตและความตายของชาวเตอูชิตลันพีระมิดทรงกลมของกัวชิมอนโตเนสไม่ได้เป็นเพียงสถาปัตยกรรมที่สวยงามแต่คือศูนย์กลางของความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนาที่ลึกซึ้งชาวเตอูชิตลันบูชาเอเฮกัตเทพเจ้าแห่งสายลมซึ่งรู้จักกันในนามเทพเจ้าองค์แรกหรือไนท์วินปรากฏในรูปแบบของเบิร์ดแมนมนุษย์ที่ปกคลุมด้วยขนนกเหตุผลที่พีระมิดมีรูปทรงกลมก็เพื่อสัมพันธ์กับธรรมชาติของลมที่พัดไปในทุกทิศทางโครงสร้างกลมจึงเหมาะสมกว่ารูปทรงแบบสี่เหลี่ยมที่มักใช้กับพีระมิดหรือวิหารบูชาเทพแห่งดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์
นอกจากนี้รูปทรงของพีระมิดกัวชิมอนโตเนสยังคล้ายกับภูเขาไฟเตกิล่าที่อยู่ใกล้ๆกันซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบพีระมิดก็เป็นได้พิธีกรรมที่ชาวเตอูชิตลันจัดขึ้นเป็นประจำคือวาลาโดเรสมีความหมายว่านักบินซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อเทพเอเฮกัตโดยบนยอดพีระมิดจะมีเสาสูงตะหง่านปักอยู่พระหรือผู้ประกอบพิธีจะใช้เชือกที่ทำจากหญ้าผูกตัวเองไว้กับเสาแล้วแกว่งตัวเป็นวงกลมในอากาศคล้ายกับการบินของนกสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมจำนวนมากรูปจำลองดินเผาโบราณที่ค้นพบในบริเวณนี้ยังแสดงให้เห็นภาพจำลองของอดีตที่มีชีวิตชีวาผู้คนจำนวนมากชุมนุมกันในลานสนทนาหัวเราะเต้นรำพร้อมการแสดงจากวงดนตรีในขณะที่ชนชั้นสูงมองดูจากอาคารด้านบนและผู้คนมากมายรอคอยชมพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่บนเสาศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่น่าสนใจคือไม่มีการบูชายันเอเฮกัตด้วยมนุษย์เหมือนการบูชาเทพเจ้าของชาวแอสเท็กในยุคหลังทำให้เราเข้าใจได้ว่าเตอูชิตลันเป็นสังคมที่รักสงบเมืองเตอูชิตลันมีความหมายว่าสถานที่ของเทพเจ้าองค์แรกคือศูนย์กลางของอารยธรรมโบราณที่ใช้รูปแบบวงกลมเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมสาธารณะในทุกอาคารเมืองนี้ตั้งอยู่ใกล้กับหุบเขาเตกิลาในรัฐฮาลิสโกห่างจากกัวดาลาฮาราเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของเม็กซิโกเพียง40กิโลเมตรอารยธรรมเตอูชิตลันเริ่มต้นประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลและค่อยๆเติบโตขึ้นจนถึงยุครุ่งเรืองสูงสุดราวปีค.ศ. 200ตลอดระยะเวลากว่า 1,200 ปีที่รุ่งเรืองชาวเตอูชิตลันได้สร้างพีระมิดทรงกลมรวมกว่า200แห่งกระจายอยู่ทั่วบริเวณตะวันตกของเม็กซิโกในปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่กว่าประเทศกัวเตมาลาประมาณปีค.ศ. 450อาณาจักรเตอูชิตลันเริ่มตกต่ำลงอาคารต่างๆรวมทั้งพีระมิดจำนวนมากถูกเผาทำลายจนราบเป็นหน้ากรองพิธีกรรมการบูชาเทพเจ้าแห่งสายลมเริ่มสูญหายไปอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยมเริ่มเข้ามาแทนที่จนราวปีค.ศ. 900ก็ไม่มีใครรู้จักเตอูชิตลันอีกต่อไปและไม่มีความชัดเจนว่าเตอูชิตลันมีการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเมโสอเมริกันอื่นๆอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือการนับถือเทพเจ้าและมีพิธีกรรมบูชาที่คล้ายคลึงกันภูเขาไฟเตกิล่ามีบทบาทสำคัญต่อความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมเตอูชิตลันนี้ไม่เพียงมีแร่ธาตุในดินที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เหมาะแก่การเพาะปลูกแต่ยังมีแหล่งหินออฟซิเดียนสีดำจำนวนมากซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือที่มีความคมซึ่งแหล่งหินนี้เองที่กลายเป็นเบาะแสสำคัญในการค้นพบพีระมิดกัวชิมอนโตเนสในยุคปัจจุบันเหมือนกับโบราณสถานอีกหลายแห่งในเม็กซิโกเมื่อเรื่องราวของชาวเตอูชิตลันถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาสถาปัตยกรรมเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาทึบซุกซ่อนความลับของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ในอดีตเอาไว้แต่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกพีระมิดที่ถูกปกคลุมนี้ว่ากัวชิมอนโตเนสมานานแล้วซึ่งมีความหมายว่ากองเนินที่ปิดเอาไว้หรือเนินรูปทรงน้ำเต้าเรื่องราวการค้นพบพีระมิดทรงกลมในยุคสมัยใหม่เป็นทั้งเรื่องบังเอิญและต้องใช้ความพยายามอย่างมากปี 1962 อาร์ซิเลียวีแกนนักประวัติศาสตร์ศิลปะชาวอเมริกันพบกับมีดที่ทำจากหินออฟซิเดียนโดยบังเอิญบริเวณบ่อน้ำตามธรรมชาติทางตะวันออกของเมืองเตอูชิตลันโดยในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเศษของขวดแก้วแต่เมื่อพิจารณาดูก็พบว่าเป็นเศษหินโบราณถึง13ชิ้นและเธอต้องใช้เวลาอีก7ปีในการโน้มน้าวใจให้ดร.ฟิลวีแกนนักโบราณคดีชาวอเมริกันผู้เป็นสามีและเชี่ยวชาญด้านเมโสอเมริกาให้ออกตามหาแหล่งที่มาของใบมีดเหล่านั้นจนนำไปสู่การค้นพบซากของพีระมิดและเรียกขานตามชาวบ้านว่าพีระมิดกัวชิมอนโตเนสเพราะไม่รู้ว่าชาวเตอูชิตลันเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรจากนั้นยังต้องใช้เวลาต่อมาอีก29ปีค่อยๆทำความรู้จักและศึกษาอารยธรรมของชาวเตอูชิตลันและความลึกลับของพีระมิดเกิดเป็นองค์ความรู้ทางโบราณคดีที่สำคัญทั้งกับเม็กซิโกและทวีปอเมริกาที่ยังคงมีการศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันและในเม็กซิโกทุกวันนี้ก็ยังคงมีการค้นพบพีระมิดใหม่ๆให้ได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องปัจจุบันกัวชิมอนโตเนสได้รับการส่งเสริมให้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางท่องเที่ยวหลังภูมิทัศน์อากาเวและอุตสาหกรรมการผลิตเตกิล่าโบราณหรือ Agave Landscape and Ancient Industrial Facilities of Tequila ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมและธรรมชาติของเม็กซิโกดังนั้นเส้นทางท่องเที่ยวรอบภูเขาไฟเตกิล่า
จึงมีทั้งการที่นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมไร่อากาเวพืชอวบน้ำที่หน้าตาคล้ายกับว่านหางจระเข้ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของเตกิล่าเครื่องดื่มยอดนิยมตลอดจนเรียนรู้วิวัฒนาการของการผลิตเตกิล่าจากเครื่องดื่มโบราณในโรงกลั่นพร้อมๆกับการทำความรู้จักกับพีระมิดทรงกลมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกนี้อีกด้วย